หลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายที่เรียกตัวเองว่าไอซิสโคราซานหรือไอซิสเคออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อการสังหารหมู่ที่โครคัสซิตี้ฮอลล์ของรัสเซียต่อมารัสเซียสามารถจับกุมผู้ต้องหามือกราดยิงได้4คนได้แก่มุฮัมมัดโซบีไฟซอฟซัมชิดินฟาริดูนีราชาบาลิโซดาไวดาครามีและดาเลจอนมิโซเยฟโดยสื่อรัสเซียรายงานว่าทั้งหมดเป็นพลเรือนของทาจิกิสถานและยอมรับสารภาพผิดทุกข้อกล่าวหาล่าสุดมีรายงานว่ากลุ่มติดอาวุธ IS เดือดประกาศจะเอาคืนประธานาธิบดีปูตินและทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนชาวรัสเซียด้วยหลังมีการเผยแพร่ภาพชาย4คนที่เป็นผู้ต้องหาในการก่อเหตุกราดยิงกลางคอนเสิร์ตชานกรุงมอสโกโดนซ้อมสาหัสกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ที่อ้างความรับผิดชอบเป็นผู้ก่อเหตุกราดยิงและวางเพลิงกลางงานคอนเสิร์ตที่โครคัสซิตี้ฮอลล์ชานกรุงมอสโกทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า100 คนออกแถลงการเมื่อวันจันทร์ประกาศลั่นจะตอบโต้ประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียและทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนชาวรัสเซียโดยทั่วไปด้วยหลังจากที่ทางกลุ่มได้เห็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทางสื่อต่างๆว่าผู้ต้องสงสัยรวมทั้งมือปืนทั้ง4คนที่ถูกจับกุมถูกเจ้าหน้าที่รัสเซียทำร้ายร่างกายหน้าตาปูดบวมมีแผลหรือรอยฟกช้ำเห็นได้ชัดบางคลิปยังแสดงให้เห็นทหารรัสเซียล้อมผู้ต้องสงสัยก่อเหตุรายหนึ่งเอาไว้และตัดใบหูโดยคลิปดังกล่าวเป็นภาพของชายคนหนึ่งซึ่งภายหลังจากได้รับการระบุชื่อว่านายราชาบาลิโซดาวัย30 ปีเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุของกลุ่ม IS กำลังหลบอยู่หลังต้นไม้ในป่าหลังจากนั้นภาพแสดงให้เห็นว่าเขาถูกทหารรัสเซียล้อมกรอบและจับกุมโดยขณะนั้นนายราชาบาลิโซดากำลังร้องไห้และตะโกนขอชีวิตขณะที่ทหารรัสเซียตีเขาด้วยด้ามปืนทีนี้หลังถูกจับกุมชายคนดังกล่าวก็ได้ปรากฏตัวต่อศาลโดยเห็นได้ว่าหูด้านขวาของเขามีผ้าพันแผลปิดอยู่เนื้อหาแถลงการของกลุ่ม IS ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ระบุว่าถึงพวกรัสเซียที่โหดร้ายรวมทั้งปูตินจงระวังตัวให้ดีอย่าคิดว่าเราไม่มีศักยภาพพอที่จะล้างแค้นให้กับพี่น้องของเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วกับเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ทั้งนี้ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าการโจมตีครั้งนี้ดำเนินการโดยกลุ่มอิสลามิสต์หัวรุนแรงและ IS จะต้องเป็นฝ่ายที่รับผิดชอบแม้รัสเซียจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเหนี่ยวไกปืนแต่รัสเซียยังคงต้องค้นหาว่าใครเป็นผู้ออกคำสั่งปูตินกล่าวว่าพวกเขาไม่เคยลังเลที่จะใช้วิธีสกปรกและไร้มนุษยธรรมที่สุดเพื่อบรรลุเป้าหมายและตั้งคำถามด้วยว่าใครได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ความโหดร้ายนี้เป็นเพียงตัวเชื่อมโยงกับผู้ที่ต่อสู้กับประเทศของเรามานานตั้งแต่ปี 2014 ปูตินกล่าวต่อว่าจะทำการสอบสวนผู้กระทำผิดจะต้องมีคำตอบให้กับคำถามหลายๆคำถามเช่นองค์กรอิสลามหัวรุนแรงแม้กระทั่งผู้ก่อการร้ายสนใจจะโจมตีรัสเซียจริงหรือไม่พวกอิสลามิสต์หัวรุนแรงที่วางตำแหน่งตัวเองว่าเป็นมุสลิมที่ซื่อสัตย์เป็นอิสลามบริสุทธิ์เหตุใดจึงก่ออาชญากรรมอันโหดร้ายในเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวมุสลิมทุกคนได้อย่างไรทีนี้ทางการรัสเซียได้เผยแพร่คลิป3ผู้ต้องหาถูกปิดตาระหว่างเดินเข้าไปในศาลบาสมานีส่วนอีก1คนคือนายเฟซอฟนั่งอยู่บนรถเข็นและทั้ง4คนมีร่องรอยของบาดแผลตามร่างกายและใบหน้าก็มีรอยฟกช้ำปูดบวมแหล่งข่าวระบุว่าผู้ต้องหาทั้ง4คนถูกเจ้าหน้าที่ความมั่นคงรัสเซียบุกเข้าจับกุมระหว่างพยายามหลบหนีข้ามไปยังชายแดนยูเครนหลังการก่อเหตุโจมตีงานคอนเสิร์ตประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาโครงแห่งฝรั่งเศสกล่าวว่ากลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุกราดยิงเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความพยายามโจมตีฝรั่งเศสในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามาโครงและนายกาเบรียลแอตตาลนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสกล่าวว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมรัฐบาลฝรั่งเศสจึงยกระดับเตือนภัยความมั่นคงเป็นระดับสูงสุดโดยทางการจะส่งทหารจำนวนมากขึ้นไปประจำการและลาดตระเวนในสถานที่สำคัญต่างๆที่มีความละเอียดอ่อนเช่นโรงเรียนแอตตาลกล่าวภายหลังว่ากลุ่ม IS วางแผนโจมตีเมืองสตราสบวร์กทางตะวันออกของฝรั่งเศสด้วยแต่ถูกสกัดไว้ได้แอตตันยังระบุอีกว่าขณะนี้ทหารราว 3,000 นายเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเซนติโนที่ลาดตระเวนตามสถานที่ต่างๆเช่นสถานีรถไฟสถานศึกษาศาสนสถานและโรงละครมีทหารอีก 4,000 นายคอยประจำการเตรียมการพร้อมแอตตันกล่าวด้วยว่านับตั้งแต่ต้นปีนี้ฝรั่งเศสขัดขวางการก่อเหตุโจมตีได้แล้วถึง2 ครั้งทว่าฝรั่งเศสถูกโจมตีโดยกลุ่มอิสลามิสต์หลายครั้งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาโดยครั้งร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นในปี 2558 ที่มีการก่อเหตุในคอนเสิร์ตบาตากลองตลอดจนคาเฟ่และบาร์ต่างๆในกรุงปารีสนอกจากนี้มาโครงก
กล่าวขณะเยือนเฟรนช์เกียนาด้วยว่าฝรั่งเศสเสนอที่จะเพิ่มความร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองของรัสเซียเกี่ยวกับเหตุโจมตีคอนเสิร์ตโครคัสเพื่อที่เราจะได้ต่อสู้กับกลุ่มเหล่านี้ที่กำลังเล็งเป้าไปยังหลายประเทศอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ